คุณ คุณคะ คุณไม่แอบเหรอคะ คุณต้องแปรงฟันนะคะเนี่ย เก่งจังเลยพี่สายเก่งจังเลย หลับตาปี่เลยว่ะ หลับตาปี่เลยอะหวายเก่งมากค่ะพี่สาย อีกนิดเดียวเองอ้าปากงี้อ้าปากโชว์หน่อยอ้าปากโอ้โหติดปากปิดปากปิดเลย ยังไง คุณจะไปไหนคุณต้องแอบหรือเปล่าพี่พาพี่พาต่อไปตาคุณค่ะเก่งที่สุดเลยโอ้โหเก่งที่สุดเลยพี่พาเดี๋ยวแปรงฟันนะเก่งมากเลยพี่สายเก่งมากเลยเย้เย้ดีใจอ่ะน่าดีใจมากอ้าวเดี๋ยวยังไม่เริ่มเลยอ่ะยังไม่เริ่มเลยคุณยังไม่เริ่มนะแป๊บนึงเสร็จแล้วบอกน้องมาแปรงฟันเรียบร้อยโอ้โหคนนี้ผู้ผ่านการแปรงฟันไปแล้วรู้สึกชิลมากพี่สายน้องร้องพี่สายน้องร้องโอ้โหท่าแม่ให้กำลังใจแหมพอเราเสร็จแล้วก็เราเฮฮาเย้เย้โอ้โหกองเชียร์แปรงฟันทีกองเชียร์ทั้งห้องเก่งมากอ้วงแหมคุณชิวเลยนะคุณชิวโอ้โหเก่งมากเชียร์น้องเย้มหากรรมพี่สายเชียร์น้องเร็วทำท่าอะไรอ่ะโอ้มาเชียร์ให้กำลังใจหน่อยเร็วโอ้โหแหมพอคุณแปรงเสร็จได้คุณบิดได้เลยนะตบมือ